สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องฟอร์เฟนรถไถซิ่งนะครับผมกะชิมีพามาชมนะครับผมงาน V1 นะครับแต่งสโลปซอยกันนะครับผมความลึกอยู่ประมาณ8-9 เมตร8-8 เมตรหมดแล้วครับผมเก่าคือสีบูความลึกแต่ง2 ฝั่งนะครับขั้นหนึ่งยืนอยู่ทั้งเทิงนะครับยืนอยู่ทั้งเทิงนี่เป็นแชทนะครับผมในเกณฑ์323 GC นะครับผมข้างล่างเป็นคูมัตสึ PC 210-10นะครับแตงคูนะครับผมมองเอานะครับอย่าเพิ่งขั้นใดดีท้ายเป็นมุมกวางไห้นะครับผมเพราะว่าแต่ท้ายขั้นมันที่ใดแค่ขั้นเดียวนะครับผมแล้ววันที่10 ล้อน่าจะมาช่วงบ่ายแล้วเอาอีแดงหน่อยมากนะครับผมข้างหลังดึงลบโอ้เป็นอยู่แล้ว